แล้วก็อันนี้ด้วยเป็นถ้ำที่สั้นที่สุดในโลกทำไมฉันก็แปลกๆเลยแปลกแต่ผมมีประเทศที่ไม่คิดว่าจะโอ้ยก่อนนั้นจะทำอยู่ไหนเนี่ยในในเมื่อหาไม่เจอแล้วงั้นก็ขอออกมาเที่ยวใต้ดินหน่อยละกันโอ้ my god นี่มันอะไรเนี่ยมันลึกจนถึงชั้นเบสล็อกแถมอยากไปเชื่อมต่อถ้ำอีกหลายที่อีกโหถ้ำโคตรซับซ้อนจะไปไหนเอ๊ะWhat the fuck โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณสวัสดีคุณครับ